วัสดีค่ะคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของคำกล่าวที่เราคุ้นเคยหลายคนคงเคยได้ยินมาบ่อยถึงคำกล่าวนี้ถ้าเราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงคำกล่าวนี้เป็นสัจธรรมการเปลี่ยนความคิดมีความสำคัญมากในชีวิตของเราเนื่องจากความคิดมีผลต่อความรู้สึกและพฤติกรรมของคนเราหลายเหตุผลที่เราควรเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเพื่อสุขภาพจิตใจที่ดีความคิดและมุมมองต่อสิ่งรอบตัวมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจของเราการมีมุมมองที่ดีช่วยให้เรามีความสุขในชีวิตได้ง่ายการมองสิ่งที่ดีและเน้นสิ่งที่สำคัญสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตและความสุขของเราได้เปลี่ยนเพื่อเพิ่มความสำเร็จความคิดเชิงบวกและความเชื่อในตัวเองมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างความสำเร็จในชีวิตการเปลี่ยนความคิดจากเชิงลบเป็นเชิงบวกสามารถเสริมสร้างความเชื่อในความสามารถของตัวเราและช่วยให้เราท้าทายตนเองในการประสบความสำเร็จเปลี่ยนเพื่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมุมมองดีที่เป็นเชิงบวกมีผลต่อความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างช่วยให้เรามีความเข้าใจและรับฟังคนอื่นได้ดีขึ้นเปลี่ยนเพื่อการเติบโตและพัฒนาการเปลี่ยนความคิดเป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างหนึ่งที่สามารถพัฒนาขึ้นจากประสบการณ์และผู้คนที่เราได้พบจะช่วยให้เราพัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆเปิดโอกาสให้เราได้เติบโตการเปลี่ยนความคิดเป็นกระบวนการที่สามารถทำได้และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นสร้างความสุขให้เราได้ถ้าเปลี่ยนความคิดแล้วชีวิตดีขึ้นมาลองเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่ากันไหมคะสมองประกอบด้วยหลายมิติและได้รับอิทธิพลจากทุกสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้อ่านได้กลิ่นสัมผัสรู้สึกหรือพูดดังนั้นเราควรระวังการรับรู้ให้ดีสมองเป็นอวัยวะที่สำคัญในกระบวนการรับรู้ของมนุษย์และสัตว์เป็นส่วนสำคัญของระบบประสาทที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลที่มาจากสิ่งแวดล้อมและรู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างสมองกับการรับรู้จากการสัมผัสการได้ยินการมองเห็นและอื่นๆทำให้เรารับรู้สิ่งต่างๆสามารถปรับเปลี่ยนสมองและโครงสร้างของระบบประสาทการรับรู้และสมองเชื่อมโยงกันอย่างไม่แยกจากกันยิ่งมีประสบการณ์หรือการฝึกฝนมากขึ้นสมองก็จะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราปรับตัวตามสถานการณ์หรือภาวะที่เราเผชิญหน้าทำให้เราสามารถเข้าใจและตอบสนองต่อสิ่งที่เราเผชิญในชีวิตของเราทุกๆวันความสัมพันธ์ระหว่างสมองกับการรับรู้จึงมีผลต่อการกระทำและพฤติกรรมของเราอย่างมากมายและกระบวนการนี้ยังมีผลต่อการสรรหาข้อมูลและการตัดสินใจของเราสมองนั้นประกอบด้วยหลายมิติและได้รับอิทธิพลจากทุกสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้อ่านได้กลิ่นสัมผัสรู้สึกหรือพูดดังนั้นเราจึงควรระวังการรับรู้ให้ดีเพราะสมองเป็นอวัยวะสำคัญในกระบวนการรับรู้ของมนุษย์และสัตว์ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยวิธีที่ถูกต้องเราจะได้ผลลัพธ์ทุกอย่างที่ควรค่ากฎธรรมชาติคือปลูกอะไรได้อย่างนั้นหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้เมื่อเราลงมือปลูกและดูแลด้วยวิธีการที่ถูกต้องเราจะได้ชื่นชมผลลัพธ์ที่เราลงมือปลูกมีคำกล่าวที่น่าสนใจและสอดคล้องอีกว่าอย่าประเมินคุณค่าของแต่ละวันด้วยผลผลิตที่เราเก็บเกี่ยวได้แต่ให้ดูจากเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะปลูกลงไปต่างหากถ้าวันนี้เราเริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความมุ่งมั่นความขยันความอดทนและความพยายามแล้วอีกไม่นานเราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลของความมุ่งมั่นนั้นอย่างแน่นอนลองตองดูสักนิดว่าเราคิดจะปลูกอะไรเราก็สามารถจะกำหนดสิ่งที่เราจะได้รับได้ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่ยังค้นไม่พบอยู่ภายในสิ่งที่ต้องทำคือนำมันออกมาและใช้มันศักยภาพเป็นคุณสมบัติที่มีค่าและเป็นความสามารถที่น่าเหลือเชื่อที่ยังไม่ถูกค้นพบและอยู่ภายในตัวศักยภาพของเราจะสูญเปล่าเพราะไม่ถูกดึงมาใช้แม้แต่น้อยหากเราได้ค้นพบรู้จักและพัฒนาคุณสมบัตินั้นให้เต็มศักยภาพแล้วนำมันออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราได้คุณสมบัติหลายประการที่ยังอาจค้นไม่พบเช่นความสามารถในการเรียนรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาหลายคนอาจไม่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถในการเรียนรู้หรือความสามารถในการแก้ปัญหาบางอย่างแต่เมื่อต้องการแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่คับขันอาจค้นพบว่ามีความสามารถที่ยังไม่เคยเห็นความสามารถในการสร้างสรรค์คนบางคนอาจมีความสามารถทางศิลปะหรือสร้างสรรค์ที่ยังไม่รู้จักและเมื่อได้โอกาสทดลองก้าวเข้าไปในสายงานที่เกี่ยวข้องอาจพบว่ามีศักยภาพในด้านนี้ความสามารถในการควบคุมอารมณ์และเจตนาเราอาจไม่รู้จักกับความสามารถในการควบคุมอารมณ์และเจตนาของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพการพัฒนาความสามารถในด้านนี้อาจช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้นหากค้นพบและรับรู้ความสามารถนั้นแล้ว
ย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างชีวิตสิ่งสำคัญที่ต้องทำคือนำมันออกมาและใช้มันให้เต็มศักยภาพอย่างมีประสิทธิภาพการประสบความสำเร็จในชีวิตไม่มีขีดจำกัดนอกจากข้อจำกัดที่เรารับเข้ามาในชีวิตเป็นเรื่องแปลกที่คนส่วนใหญ่ยังทนใช้ชีวิตแบบเดิมๆไปเรื่อยๆทั้งที่ไม่ชอบชีวิตที่ตัวเองเป็นอยู่คิดว่าอะไรคือคำตอบที่ทำให้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างจำกัดเช่นนั้นคำตอบที่มักได้ยินคือความกลัวคนส่วนใหญ่กลัวความผิดพลาดกลัวความล้มเหลวที่จะทำให้เขาแย่ไปกว่าที่เป็นอยู่เดิมและถ้าหากต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดของชีวิตต้องพัฒนาตัวเองแบบไหนไม่ว่าเราจะมีชีวิตเดิมเป็นอย่างไรก็สามารถมีชีวิตดีที่ไร้ขีดจำกัดได้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นขีดจำกัดเราสามารถจะก้าวข้ามได้เพียงแค่เรากล้าที่จะก้าวเพื่อไปเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆรอบตัวและได้พบกับความสำเร็จที่แท้จริงเพียงแค่เราให้เวลาและมีวินัยที่จะทำสิ่งที่มีประโยชน์ในการพัฒนาตัวเราการรับมือและเรียนรู้จากขีดจำกัดทำให้เราสามารถก้าวข้ามไปสู่ระดับใหม่ของความสำเร็จและเจริญเติบโตได้วิธีการรับมือและเรียนรู้จากขีดจำกัดคือการยอมรับขีดจำกัดที่เรามีหากเราปฏิเสธหรือไม่ยอมรับเกี่ยวกับขีดจำกัดเราจะไม่สามารถแก้ไขและพัฒนาตนเองได้ในการก้าวข้ามขีดจำกัดเราอาจต้องผ่านความผิดพลาดมากมายแต่เราจะฉลาดขึ้นเราอาจต้องผ่านความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เราจะแข็งแกร่งขึ้นดังนั้นจงอย่ากลัวการล้มเหลวเราต้องหาทางเรียนรู้เพื่อจะรู้จักตัวเองให้มากขึ้นและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพื่อมีชีวิตที่ตัวเองต้องการแต่ละวันของเราเลือกทางเดินชีวิตแบบไหนเลือกที่จะไม่ทำอะไรมากกว่าที่เคยทำเพราะกลัวความล้มเหลวหรือเลือกใช้ชีวิตอย่างจำกัดแบบเดิมกับมุมสบายหรือคอมฟอร์ตโซนที่มีแล้วโทษโชคชะตาที่จริงแล้วเราสามารถทำอะไรก็ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราอยากทำไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ขอเพียงอย่าให้ใครโดยเฉพาะตัวเราเองมาบอกว่าเรามีข้อจำกัดมากเกินไปที่จะทำเรามีอิสระในการเลือกใช้ชีวิตหากต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้อนาคตเราควรตัดสินใจทำหรือสร้างอะไรใหม่ๆทุกๆวันการทำอะไรใหม่ๆทุกๆวันมีแนวคิดมาแนะนำเพื่อใช้สร้างสิ่งดีๆได้ทุกๆวันสามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลายสถานการณ์และหลายด้านของชีวิตการทำอะไรใหม่ๆที่ดีเริ่มต้นจากตนเองด้วยการเริ่มจากมองตัวเองในแง่ดีหาข้อดีของตนเองพยายามที่จะมีพฤติกรรมและการกระทำที่ดีต่อตนเองก่อนเพราะถ้าทำดีกับตัวเองยังไม่ได้การทำดีกับผู้อื่นก็ยิ่งยากกว่าการทำอะไรใหม่ๆที่ดีประการต่อมาคือการช่วยเหลือผู้อื่นอาจเริ่มต้นจากการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาสนับสนุนในเวลาที่ต้องการหรือการกระทำเล็กๆที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้การกระทำอะไรใหม่ๆที่ดีทำได้อีกประการคือการแบ่งปันความสุขการทำอะไรใหม่ๆที่ดีอาจเป็นการแบ่งปันความสุขและความสนุกกับคนอื่นการแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีหรือการสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่ทำให้ผู้อื่นมีความสุขการทำอะไรใหม่ๆที่ดีอีกเรื่องคือการให้ความรู้สึกดีพยายามที่จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกดีด้วยการแสดงความเห็นดีการสร้างบรรยากาศที่เป็นสิ่งบวกและการแบ่งปันความเป็นกันเองการทำอะไรใหม่ๆที่ดีให้เกิดขึ้นรอบตัวและคนรอบข้างสามารถทำได้ตั้งแต่เรื่องเล็กๆแต่อาจสร้างผลสำคัญที่มีค่าอย่างมากและต้องระลึกเสมอว่าการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งใดย่อมต้องใช้เวลาและความพยายามที่ต่อเนื่องหากคุณเริ่มต้นทำอะไรหรือต้องการก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆความพยายามเป็นสิ่งที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จการมีทัศนคติทางความคิดที่เป็นบวกจะมาคู่กับความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตมีคำกล่าวการคิดเชิงบวกเป็นการหามุมมองที่เป็นบวกมุมมองที่ทำให้เรานั้นมีแง่คิดที่ดีทำให้เรามีกำลังใจทำให้เรารู้สึกทุกข์น้อยลงทำให้เรามีความสุขมากขึ้นมีแรงจูงใจที่จะต่อสู้กับชีวิตกล้าที่จะเผชิญกับชีวิตหรืออยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเพราะถ้าสามารถคิดในเชิงบวกได้ตลอดเวลาหมายความว่าเราสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุขคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้การคิดบวกช่วยสร้างความมุ่งมั่นช่วยให้เรามองเห็นโอกาสและทางออกจากสถานการณ์ที่ท้าทายการมองโอกาสเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญในการประสบความสำเร็จเหตุการณ์และสถานการณ์จะมีความหมายที่แตกต่างกันตามวิธีที่เรามองมัน
ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งดีๆและเสนอวิธีที่ดีที่สุดในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์การมีทัศนคติทางความคิดที่เป็นบวกเป็นสิ่งที่ดีต่อใจแต่มีข้อที่ต้องพึงระวังการมองโลกในแง่ดีงามมากเกินไปอาจทำให้เราไม่อยู่กับความเป็นจริงอีกทั้งยังทำให้เรามองไม่เห็นสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงส่งผลให้เราแก้ไขปัญหาชีวิตไม่ถูกจุดและเกิดวังวนปัญหาแบบต่อเนื่องไม่รู้จบดังนั้นเราจึงควรปรับความคิดให้พอดีเพื่อไม่ให้ชีวิตเกิดปัญหาในอนาคตต้องระลึกไว้เสมอว่าทั้งการมองโลกในแง่บวกเกินไปหรือการมองโลกในแง่ลบเกินไปส่งผลเสียหายได้ทั้งคู่สิ่งดีที่สุดคือพยายามมองโลกอย่างเป็นจริงด้วยเหตุและผลไม่หลอกตัวเองการคิดบวกก็จะส่งผลต่ออารมณ์ด้านดีที่จะเกิดกับตัวเราเองคนที่คิดในแง่ดีต้องไม่เป็นคนโลกสวยแต่เป็นคนที่มองโลกให้สอดคล้องกับความเป็นจริงแม้ว่าการคิดบวกจะมีข้อดีหลายข้อก็ตามอีกมุมหนึ่งย่อมส่งผลเสียเช่นกันเพราะอะไรที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปล้วนส่งผลเสียต่อเราทั้งสิ้นดังนั้นลองชั่งน้ำหนักดูว่าสิ่งที่เราทำมีข้อเสียหรือข้อดีมากกว่ากันขอให้ทุกท่านค้นพบศักยภาพที่มีในตัวและนำมาใช้อย่างคุ้มค่าการทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยวิธีการที่ถูกต้องจะนำพาไปสู่การพบความสำเร็จมีอิสระในการใช้ชีวิตขอแสดงความยินดีล่วงหน้าค่ะ